สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องนำชาดกในสมัยพุทธกาลที่สนุกและให้ข้อคิดและแง่คิดดีๆมาเล่าให้ฟังค่ะพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะในอดีตสมัยพุทธกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงปกครองราชอาณาจักรอันรุ่งเรืองณกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์ผู้เบื่อหน่ายในกิเลสและวัฏฏะโลกทรงสละราชสมบัติและกามคุณทั้งปวงเสด็จเข้าสู่ดินแดนในป่าหิมพานต์สถานที่ที่เต็มไปด้วยมนตราและสิ่งลึกลับทรงบำเพ็ญพรตอย่างเคร่งครัดจนบรรลุอภิญญาและสมาบัติขั้นสูงดำรงชีวิตอย่างสงบณบรรณศาลาเล็กๆกลางป่าใหญ่อาศัยเพียงผลไม้จากธรรมชาติหล่อเลี้ยงชีพแต่ไม่ห่างจากสถานบำเพ็ญเพียรของพระโพธิสัตว์นักกลับมียักษ์ร่างใหญ่ดุร้ายชื่อธานพะพำนักอยู่ยักษ์ตนนี้แม้มีอุปนิสัยโหดเหี้ยมชอบดักจับมนุษย์ที่ผ่านทางดงลึกมากลืนกินเป็นอาหารแต่ด้วยเหตุอันลึกลับบางอย่างเขากลับหลงไหลในธรรมของฤาษีผู้สงบเสงี่ยมจึงมักแอบมานั่งฟังธรรมอยู่เนืองครั้งนั้นณแคว้นกาสีอันอุดมด้วยธรรมชาติและผู้คนอ่อนโยนมีหญิงสาวผู้หนึ่งงามเลิศในแว่นแคว้นนางเป็นธิดาตระกูลคฤหบดีมีกิริยาเรียบร้อยรูปโฉมงดงามเย้ายวนประดุจนางฟ้าในแดนสวรรค์นางอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายแดนแคว้นเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความสุขสงบวันหนึ่งนางออกเดินทางพร้อมบริวารเพื่อไปเยี่ยมมารดาบิดาณหมู่บ้านเดิมระหว่างทางขากลับขบวนของนางต้องผ่านพงไพรอันเปลี่ยวร้างครั้นแล้วโชคชะตาก็พลิกผันธานพะยักษ์ดุแห่งป่าลึกมองเห็นพวกบริวารเดินข้ามเส้นทางดงที่เขาเฝ้าอยู่เมื่อยักษ์วิ่งกราดไล่ด้วยร่างสูงใหญ่น่าเกรงขามเสียงคำรามสะเทือนป่าเหล่าคนใช้ทั้งหลายต่างตื่นตกใจทิ้งข้าวของวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างไม่คิดชีวิตท่ามกลางความวุ่นวายนั้นสายตาของธานพะก็สะดุดเข้ากับสตรีผู้หนึ่งนางผู้งามเลิศประหนึ่งเทพธิดาท่ามกลางความตื่นตระหนกของผู้อื่นนางกลับไม่ทันได้ขยับหนีหัวใจของยักษ์ที่เคยด้านชาด้วยความโหดเหี้ยมพลันสถานไหวด้วยความปฏิพัทธ์เขาไม่อาจปล่อยนางไปได้จึงพาเธอกลับไปยังถ้ำลึกซึ่งเป็นที่พำนักของตนจากยักษ์ที่เคยล่ามนุษย์เพื่อประทังความหิวกลับกลายเป็นผู้จัดหาข้าวสารเนื้อปลาและผลไม้รสเลิศมาเลี้ยงดูนางราวกับภาชินีเขาเนรมิตเครื่องประดับแพรวๆให้เธอสวมใส่ให้เธอนอนหลับพักในสมุคะภาชนะรูปขวดที่เขาสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถันเพื่อรองรับเรือนร่างของภรรยาแล้วจึงกลืนสมุคะนั้นลงไปในท้องของตนเพื่อปกป้องเธอไว้ไม่ให้ผู้ใดแย่งชิงวันหนึ่งฐานะพยัคฆ์ผู้มีใจรักต่อภรรยาอย่างลึกซึ้งได้พานางมายังสระน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งกลางป่าสายน้ำใสเย็นไหลเอื่อยท่ามกลางแมกไม้และเสียงนกกู่ร้องเบาๆเหมือนป่าทั้งป่ารู้ดีว่าวันนี้กำลังจะเกิดบางสิ่งดวงใจของยักษ์หญิงงามจากแคว้นกาสีถูกบรรจุอยู่ในสมุคะภาชนะรูปทรงประหลาดคล้ายขวดแก้วใสที่เขากลืนไว้ในท้องเสมอเพื่อปกป้องนางจากภัยทั้งปวงยามนี้เขาค่อยๆ คลายสมุคะออกอย่างนุ่มนวลจากนั้นเปิดฝาภาชนะอันวาววับแล้วช่วยนางออกมาด้วยความทนุถนอมเธอจงยืนตากอากาศตรงนี้สักครู่หนึ่งธานพะกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแม้จะเป็นยักษ์ผู้กล้าแกร่งแต่เมื่อนางอยู่ใกล้เสียงของเขากลับเต็มไปด้วยความละมุนละไมนางพยักหน้ารับเบาๆฐานพะคิดว่านางอยู่ในความปลอดภัยไม่เคยมีแม้เศษเสี้ยวแห่งความสงสัยในใจจึงเดินลึกลงไปในสระน้ำโดยลำพังตั้งใจจะอาบน้ำให้เย็นกายเย็นใจขณะที่ฐานพะมั่นใจว่าเขาได้ปล่อยภรรยาผู้เป็นที่รักให้อาบน้ำและพักผ่อนในห้วงเวลานั้นเองเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็อุบัติขึ้นบนท้องฟ้าอันสดใสปรากฏร่างหนึ่งเหาะเหินลอยมาอย่างเร็ววิทยาธรนามว่าวายุบุตรผู้มีฤทธิ์เหาะเหินด้วยกำลังเม็ดพระขันเปล่งประกายแนบข้างกายลอยละล่องราวสายลมในหุบเขา นางกุลธิดา
เมื่อแลเห็นวิทยาธรผู้เปี่ยมอำนาจก็เปล่งแววตาแห่งความหวังออกมาอย่างฉับพลันพลางยกมือขึ้นอย่างยาบยลเป็นสัญญาณเงียบงันแต่เปี่ยมด้วยความหมายว่ามานี่เถิดท่านวายุบุตรสัมผัสได้ถึงเสียงเรียกของโชคชะตาจึงเหาะลงทันทีโดยไม่ลังเลเมื่อลงถึงพื้นดินอย่างไม่ทันถามไถ่สิ่งใดนางก็พาเขาไปเปิดฝาภาชนะแล้วให้เขาลงไปอยู่ในนั้นแทนตัวนางแล้วนางก็นั่งลงบนสมุขะอย่างแนบเนียนราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นไม่นานนักเสียงฝีเท้าหนักแน่นของธานภะก็ใกล้เข้ามานางจึงลุกขึ้นยืนเพื่อให้เขาเห็นว่าตนยังอยู่ตรงนี้ยักษ์ใหญ่เห็นภรรยายืนใกล้สมุขะก็ใจเบิกบานไร้ข้อสงสัยและในขณะที่ธานภะยังไม่ทันเข้าใกล้จนมองเห็นชัดนางก็เปิดฝาสมุขะอีกครั้งอย่างรวดเร็วแล้วเข้าไปนอนข้างในทับร่างวิทยาธรที่ซ่อนอยู่ธานภะเดินมาถึงอย่างไม่แคลงใจเลยแม้แต่น้อยเขาเห็นสมุขะปิดสนิทเช่นเคยจึงกลืนมันเข้าไปทั้งที่ไม่ได้ตรวจดูใดๆพร้อมย่างเท้ากลับสู่ถ้ำของตนโดยไร้พิรุธแต่นั่นยังไม่ใช่จุดจบระหว่างทางเสียงในใจของธานภะก็ดังขึ้นเบาๆเรามิได้ไปกราบท่านฤาษีมาเนิ่นนานวันนี้ควรแวะนมัสการท่านก่อนกลับเมื่อคิดดังนั้นยักษ์ใหญ่จึงเดินไปสู่บรรณศาลาเงียบสงบของพระฤาษีผู้ซึ่งเป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งธรรมความสงบและปัญญาพระฤาษีนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หลับตานิ่งดั่งรูปสลักแต่จิตแห่งท่านนั้นกลับไพศาลดุจเห็นทะลุสรรพสิ่งทั้งหลายทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักแน่นของธานภะก็แว่วมาแต่ไกลฤาษีลืมตาขึ้นช้าๆเหลือบมองด้วยดวงตาอันสงบเย็นทันทีที่ท่านเพ่งดูก็รู้โดยญาณว่าในท้องของยักษ์นั้นมีผู้ซ่อนอยู่ถึงสองเมื่อธานภะเดินใกล้เข้ามาพระฤาษีจึงเปล่งวาจาด้วยถ้อยคำอันประหลาดแต่เปี่ยมด้วยเมตตาและปริศนาท่านทั้ง3คนพากันมาจากที่ไหนหนอท่านทั้งหลายมาดีแล้วเชิญมานั่งที่อาสนะนี้เถิดท่านผู้เจริญทั้งหลายคงจะสบายดีไม่มีความป่วยไข้กระมังธานภะเมื่อได้ฟังถึงกับนิ่งงันดวงตาเบิกกว้างเขาขมวดคิ้วด้วยความฉงนปนระแวงท่านฤาษีเอ่ยว่า3 คนเรามานี่เพียงผู้เดียวแท้ๆหรือจะมีญาณวิเศษรู้ความลับในใจเราแต่เป็นไปได้อย่างไรไม่มีใครรู้ว่านางซ่อนคนไว้ในสมุกแม้แต่เราเองก็ยังไม่เอะใจด้วยความลังเลผสมความเคารพธานภะจึงเดินเข้าไปใกล้นมัสการพระฤาษีด้วยอาการสงบแล้วนั่งลงบนอาสนะเบื้องหนึ่งอย่างสำรวมจากนั้นจึงเอ่ยวาจาขึ้นอย่างสุภาพแต่เต็มไปด้วยความข้องใจข้าแต่พระฤาษีข้าพเจ้าเดินทางมาณที่นี้เพียงผู้เดียวไม่มีผู้ใดร่วมทางข้าพเจ้ามิได้พาผู้ใดมาเลยคำที่ท่านกล่าวว่าท่านทั้ง3 คนมาจากที่ไหนหนอนั้นขอได้โปรดอธิบายเถิดว่าท่านหมายถึงสิ่งใดถ้าเช่นนั้นท่านจงฟังให้ดี 1. คือท่านผู้มาเยือนอีก 1. คือภรรยาที่ท่านรักและเก็บรักษาไว้อย่างแน่นหนาในสมุกส่วนคนที่ 3 ก็คือวิทยาธรนามว่าวายุบุตรผู้ซึ่งขณะนี้ยินดีอยู่กับภรรยาของท่านภายในสมุขะที่ท่านกลืนไว้ในท้องของตนนั่นเองสิ้นเสียงพระฤาษีเป็นไปได้อย่างไรภรรยาของเรากับวิทยาธรในท้องเดียวกันหากเขามีพระขันอยู่ในมือเขาอาจผ่าท้องเราออกจากภายในได้ธานภะจึงรีบคายออกมาวางไว้ตรงหน้าพระฤาษีทันทีและแล้วเมื่อฝาแห่งสมุขะถูกเปิดขึ้นภาพที่ปรากฏต่อสายตายักษ์ใหญ่นั้นคือนางผู้เป็นที่รักของเขาผู้ซึ่งเขาเคยทนุถนอมดั่งแก้วตาดวงใจบัดนี้นั่งอยู่ในอ้อมแขนของวายุบุตรวิทยาธรผู้รูปงามนางยิ้มแต่ก่อนที่ธานภะจะได้กล่าวคำใดออกมาวายุบุตรก็ขยับร่างขึ้นเล็กน้อยมือหนึ่งถือพระกรันเรืองแสงอีกมือร่ายมนตราอาคมพริบตาเดียวหนีออกไปเมื่อธานภะมองดูร่างของภรรยากับวิทยาธรลอยลับฟ้าไปอย่างง่ายดายธานภะกลับมิได้ร้องไห้หรือคำรามด้วยโทสะหากแต่ก้มหน้าลงอย่างสงบแล้วเอ่ยกับพระฤาษีด้วยวาจาหนักแน่นเปี่ยมสัจจะและสำนึกในใจว่า
บัณฑิตจะพึงวางใจอย่างไรได้ว่า หญิงนี้เรารักษาไว้ดีแล้ว หากแม้เรากลืนเธอไว้ในท้อง ก็ยังไม่สามารถกันนางจากชายอื่นได้ เพราะหญิงผู้มีใจโลเล เปรียบประหนึ่งบาดาลลึก ก้นเหวอันมืดมิดมิอาจอย่างถึงด้วยปัญญาของบุรุษผู้ประมาทได้เลย บุรุษใดวางใจย่อมถึงความพินาศแน่แท้ กล่าวจบทานพะก็ก้มลงหมอบแทบเท้าพระฤาษีอย่างนอบน้อมข้าพเจ้ารู้ซึ้งแล้วว่าฤทธิเดชใดในโลกก็ไม่อาจป้องกันใจที่มิซื่อสัตย์พระฤาษีเมื่อได้ฟังก็ไม่ได้หัวเราะเยาะหรือกล่าวโทษหญิงใดหากแต่เมตตาแก่ทานพะยิ่งนักท่านกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคงอาวุโสจงวางความโกรธเถิดอย่าให้ความช้ำกลายเป็นบาปอย่าทำกรรมชั่วใดๆแก่หญิงนั้นอีกจงยึดมั่นในความดีจงรับศีลรักษาศีล5เถิดทานพะก้มศีรษะลงด้วยความเคารพข้าพเจ้าจะรักษาศีลจะไม่จองเวรจะไม่ผูกความชังใดกับหญิงนั้นอีกเขาคิดต่อในใจอย่างแน่วแน่แม้เราจะรักษาด้วยท้องก็ยังไม่อาจรักษาหญิงที่ไร้สัตว์ได้ใครในโลกนี้จะรักษาได้เล่าปล่อยเถิดวางเถิดแล้วเขาก็ส่งนางนั้นกลับคืนสู่โลกไม่กล่าวโทษไม่อาฆาตไม่จับจองอีกต่อไปข้อคิดของชาดกอย่ายึดติดสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคนสถานการณ์หรืออารมณ์ของผู้อื่นปัญญานำไปสู่การพ้นทุกข์การรู้เท่าทันความจริงช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์การให้อภัยและเดินหน้าต่อไปฐานะพันเลือกที่จะปล่อยวางและถือศีลแทนที่จะตอบโต้ด้วยโทสะ